เมื่อพูดถึงอาวุธสัญชาติญี่ปุ่นหลายคนคงนึกถึงดาบคาตานะอาวุธคู่กายที่เป็นดั่งจิตวิญญาณของซามูไรแต่ในการต่อสู้จริงไม่อาจใช้เพียงแค่ดาบอย่างเดียวได้จึงไม่แปลกที่ระหว่างสงครามจะมีอาวุธหลากหลายชนิดพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้รับมือกับสถานการณ์หรือยุทธวิธีต่างๆซึ่ง9อาวุธญี่ปุ่นที่อับดุลไททูบนำมาฝากกันนี้คืออาวุธที่นักรบชาวญี่ปุ่นใช้ในการต่อสู้มาตั้งแต่สมัยโบราณส่วนใหญ่เป็นอาวุธพื้นเมืองของญี่ปุ่นที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนักไปติดตามกันครับ 1. หอกยาริเริ่มจากอาวุธพื้นฐานที่สุดนั่นก็คือยาริหอกธรรมดาที่บรรดาทหารเกณฑ์หรือชาวนาใช้กันทั่วไปเป็นอาวุธหลักของพลทหารราบหรือพลเดินเท้าช่างฝีมือสามารถสร้างยาริขึ้นมาได้ไม่ยุ่งยากอีกทั้งทหารเกณฑ์ก็สามารถเรียนรู้วิธีใช้งานได้ง่ายและนำไปใช้ในยุทธวิธีพื้นฐานได้สำหรับรูปแบบการรบของพลทหารราบหอกนั้นไม่ใช่เพียงอาวุธที่ใช้ในการจ้วงแทงหรือฟันเท่านั้นแต่ส่วนที่เป็นด้ามของหอกซึ่งทั่วไปจะทำจากไม้เนื้อแข็งเสริมด้วยเขาสัตว์และไม้ที่ทาด้วยน้ำมันเคลือบเงามีความยาวที่แตกต่างกันไปตั้งแต่ 1-6 เมตรก็นำมาใช้ฟาดใส่ศัตรูได้ส่วนปลายของหอกยาริมีด้วยกันหลายแบบที่พบเห็นได้บ่อยคือเป็นใบมีดตรงใบเดียวแต่ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดมีชื่อว่าจุมอนจิยาริซึ่งเป็นหอกที่มีใบมีดรูปกากบาทในอดีตไดเมียวหรือแม่ทัพหัวหน้าตระกูลผู้โด่งดังของญี่ปุ่นอย่างโอดะโนบุนางะก็มักจะแต่งตั้งกองรบอาชิการุซึ่งเป็นนักรบระดับล่างของญี่ปุ่นที่ส่วนใหญ่มักเกณฑ์มาจากชาวนาที่ใช้หอกด้ามยาวกว่าปกติเป็นอาวุธเพื่อตอบโต้การโจมตีของพลทหารม้า 2. หอกนากินาตะเป็นอาวุธประเภทหอกที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดของญี่ปุ่นประกอบด้วยด้ามไม้กับใบมีดที่โค้งส่วนปลายหอกนากินาตะเป็นอาวุธที่ใช้สำหรับโจมตีพลทหารม้าเนื่องจากความยาวกับน้ำหนักของใบมีดซึ่งผู้ใช้ที่มีทักษะจะสามารถลากคนขี่ลงจากหลังม้าตัดขาม้าหรือใช้ด้ามหอกตีศัตรูได้เทคนิคในการใช้หอกนี้มักจะเป็นการตัดแบบวงกว้างการจ้วงแทงและการฟาดด้วยปลายหอกที่มีน้ำหนักมากหนึ่งในกระบวนท่าการใช้นากินาตะคือการหมุนตัวเพื่อสกัดกั้นการโจมตีรอบทิศทางแม้จะเป็นตัวเลือกที่ไม่ค่อยดีนักแต่ความยาวของอาวุธนี้ก็สามารถหยุดการโจมตีของศัตรูได้ต่อมาภายหลังนับตั้งแต่ยุคเซนโงกุหอกยาริได้เข้ามาแทนที่หอกนากินาตะในฐานะอาวุธหลักสำหรับทหารราบของญี่ปุ่นเนื่องจากหอกในยุคหลังที่สั้นกว่าจึงใช้พื้นที่ในการจัดขบวนทัพแคบลงส่วนนากินาตะก็กลายมาเป็นอาวุธประจำตัวของเหล่าภรรยาซามูไรสำหรับใช้ปกป้องบ้านเรือนของตนในยามที่สามีไม่อยู่และมักเป็นส่วนหนึ่งของทรัพย์สินเดิมที่เจ้าสาวนำติดตัวมายามออกเรือน 3. ดาบนากามากิเป็นอาวุธครึ่งดาบครึ่งหอกประกอบด้วยดาบที่มีด้ามยาวในอัตราส่วน1:1ด้ามของนากามากิจะถูกพันในลักษณะเดียวกับดาบโดยจุดเด่นสำคัญคือความยาวของด้ามช่วยให้ถือต่อสู้ได้ง่ายในระยะประชิดนอกจากนี้วิธีการถืออาวุธก็ยังมีท่าทางเฉพาะเจาะจงกล่าวคือนากามากิจะถือด้วยมือทั้งสองข้างในตำแหน่งคงที่ลักษณะเดียวกับการถือคาตานะและมือขวาจะจับอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้ใบดาบที่สุดเสมอแตกต่างจากอาวุธอื่นที่สลับมือได้เนื่องจากมีด้ามยาวเป็นพิเศษการฟันและเฉือนส่วนใหญ่จึงเป็นแนวนอนหรือแนวทะแยงซึ่งเน้นไปที่การหมุนสะโพกมากกว่าการเคลื่อนไหวส่วนแขนและผู้ใช้นั้นสามารถฟาดอาวุธไปข้างหน้าด้วยมือขวาราวกับกำลังแกว่งขวานหรือค้อนขนาดใหญ่ได้ในกองทัพทหารราบจะใช้นากามากิเป็นอาวุธสำหรับโจมตีพลทหารม้าเช่นกัน 4. กระบองคาเนโบะแม้ชุดเกราะซามูไรจะไม่ทนทานเท่าชุดเกราะของฝั่งยุโรปแต่ก็ช่วยป้องกันดาบและลูกธนูได้บ้างยกเว้นก็แต่เพียงคาเนโบะซึ่งเป็นอาวุธที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อเอาชนะชุดเกราะเหล่านี้โดยเฉพาะมีลักษณะเป็นกระบองขนาดใหญ่และหนามีทั้งแบบถือมือเดียวและ2มือบางครั้งจะมีหมุดโลหะหนามแหลมหรือตะปูติดอยู่ด้วยอานุภาพของอาวุธญี่ปุ่นชิ้นนี้สามารถทำลายชุดเกราะได้และรุนแรงจนถึงขนาดที่ทำให้กระดูกกับอวัยวะภายในแตกหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับคาเนโบะในฐานะอาวุธของเหล่าโอนิหรือยักษ์ในนิทานพื้นบ้านหรือตำนานของญี่ปุ่น 5. ดาบโอดาจิโดยทั่วไปแล้วดาบจะไม่ใช่อาวุธหลักของสมรภูมิในยุคกลางแต่โอดาจิหรือโนดาจิเป็นข้อยกเว้นอาวุธญี่ปุ่นอันสง่างามนี้เรียกได้ว่าเป็นคาตานะในเวอร์ชั่นที่ขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้นสมกับชื่อเรียกที่แปลว่าดาบที่มีขนาดใหญ่ในภาษาญี่ปุ่น
โดยใบมีดสามารถยาวได้ถึง1 เมตรซึ่งยาวกว่าคาตานะถึง1 ใน 3จึงส่งผลต่อความยากในการจับอาวุธต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนั้นผู้เชี่ยวชาญในการใช้อาวุธชิ้นนี้ที่มีเพียงไม่กี่คนจึงกลายเป็นนักต่อสู้ที่น่าเกรงขามไปโดยปริยายเช่นเดียวกับดาบสวีฮันเดอร์หรือเคลมอร์ของฝั่งยุโรปดาบโอดาจิจะใช้โดยทหารชั้นยอดในการโจมตีเพื่อทำลายรูปขบวนทัพของพลหอกหรืออาจใช้เป็นอาวุธของพลทหารม้าก็ได้ปัจจุบันดาบโอดาจิส่วนใหญ่จะเก็บรักษาอยู่ในศาลเจ้าชินโตเนื่องจากนิยมใช้ถวายเป็นเครื่องสักการะ 6. ขวานโอโนะแม้ค่อนข้างหายากแต่ทหารญี่ปุ่นบางคนก็ใช้โอโนะหรือมาซาคาริในการต่อสู้โดยโอโนะเป็นขวานสงครามที่มีใบมีดหนักในแต่ละด้านแบบเดียวกับฝั่งยุโรปซึ่งอาจทำให้ศัตรูที่สวมเกราะได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีเพียงครั้งเดียวอาวุธชิ้นนี้ถือว่าหาผู้ใช้ได้ยากเนื่องจากน้ำหนักที่ไม่ค่อยสมดุลซึ่งขัดแย้งกับกรอบความคิดทางวัฒนธรรมของซามูไรที่ยึดถือเรื่องของการควบคุมและความสมดุลอาวุธที่ใช้แล้วทำให้ท่วงท่าร่างกายไม่สมดุลจึงควรหลีกเลี่ยงด้วยเหตุนี้บางครั้งผู้ที่ใช้โอโนะในการต่อสู้อาจจะเป็นบรรดาทหารเกณฑ์ชาวนาเพราะแม้ว่าโอโนะจะใช้งานไม่ง่ายแต่ก็ใช้เทคนิคน้อยกว่าขวานที่มีใบมีดที่เบากว่า 7. ธนูยูมิเป็นเวลาหลายร้อยปีก่อนสมัยเอโดะซามูไรมักต่อสู้บนหลังม้าด้วยธนูมาก่อนโดยธนูที่ใช้นั้นมีชื่อเรียกว่ายูมิเป็นคันธนูที่มีด้ามจับไม่สมดุลหรือไม่สมมาตรเพราะจะมีปีกธนูด้านหนึ่งที่ยาวกว่าและอีกปีกที่สั้นกว่าเหมาะสำหรับการเปลี่ยนข้างบนหลังม้าหรือยิงด้วยท่าคุกเข่าวัสดุที่ใช้ทำคันธนูคือไม้ไผ่ต้นยูและหนังสัตว์ส่วนสายธนูทำจากขนม้าหรือเอ็นกวางแต่ในปัจจุบันเปลี่ยนมาใช้เป็นเส้นใยสังเคราะห์แทนลูกธนูหรือลูกศรทำมาจากไม้ไผ่โดยหัวลูกศรจะมีหลายลักษณะตามแต่การใช้งานยกตัวอย่างเช่นหัวลูกศรรูปพระจันทร์เสี้ยวสำหรับตัดเชือกบ้างก็เป็นทรงกระบอกกลวงที่เวลายิงจะทำให้เกิดเสียงสร้างความหวาดกลัวให้แก่ศัตรูหรือบ้างก็พันหัวลูกศรด้วยผ้าที่ติดไฟง่ายเพื่อใช้จุดไฟเผาเป้าหมายปัจจุบันธนูยูมิเป็น1 ใน 3อาวุธของญี่ปุ่นที่ยังคงมีการเรียนการสอนทั่วไปในกิจกรรมนอกหลักสูตรของนักเรียนญี่ปุ่นโดยจะอยู่ในบริบทของกีฬามากกว่าการต่อสู้เต็มรูปแบบอาวุธอีก2ชิ้นที่เหลือคือดาบคาตานะในรูปแบบของเคนโดและหอกนากินาตะที่มีเป้าหมายในการฝึกเพื่อควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสมดุลและการฝึกฝนทางจิตวิญญาณของผู้ฝึกแต่ละคน 8. ปืนทาเนกาชิมะในยุคเซนโงกุซามูไรโดยเฉพาะกลุ่มที่รับใช้ไดเมียวโอดะโดมุดังะมีการใช้อาวุธปืนร่วมด้วยซึ่งปืนทาเนกาชิมะเป็นชื่อที่เรียกตามเกาะแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นที่เรือโปรตุเกสนั้นมาประสบอุบัติเหตุอับปางลงในปี 1543 และเรือลำนั้นบรรทุกปืนไฟหรือปืนคาบศิลามาด้วยแน่นอนว่าทาเนกาชิมะนับเป็นอาวุธปืนโบราณที่ในเวลานั้นทรงพลังมากและสามารถเจาะเกราะได้แต่ก็ต้องแลกมาด้วยระยะเวลาถึง1 นาทีในการบรรจุกระสุนและยิงในแต่ละนัดด้วยเหตุนี้กลยุทธ์ในการใช้ปืนทาเนกาชิมะคือทหารที่อยู่หน้าสุดจะระดมยิงใส่ขบวนทัพศัตรูที่กำลังใกล้เข้ามาก่อนจากนั้นจะถอยกลับไปบรรจุกระสุนทันทีพลปืนชุดถัดไปก็จะก้าวขึ้นมาแทนที่ระดมยิงแล้วล่าถอยซึ่งมาถึงเวลานั้นพลปืนชุดแรกก็จะบรรจุกระสุนเสร็จพอดีด้วยวิธีการโจมตีเช่นนี้ส่งผลให้กองกำลังปืนทาเนกาชิมะนับเป็น1 ในกองกำลังที่มีอานุภาพในการทำลายล้างมากที่สุดในสนามรบ 9. ปืนใหญ่โอซุสึในช่วงศตวรรษที่ 17 ระหว่างยุคเซนโงกุและช่วงต้นเอโดะปืนใหญ่โบราณนี้ใช้เป็นอาวุธหลักในการรบทางเรือใช้ต่อต้านทหารราบและติดตั้งบนกำแพงปราสาทเพื่อต่อต้านการปิดล้อมซึ่งมีประสิทธิภาพในการทำลายกลุ่มศัตรูขนาดใหญ่แต่ก็มีบางรุ่นที่เป็นอาวุธขนาดพกพาอยู่ด้วยเช่นกันปืนใหญ่โอซุสึหล่อมาจากเหล็กหลอมที่ถูกยึดไว้กับวงแหวนหรือโครงไม้ที่มีเพียงลำกล้องปืนจึงสามารถปรับระดับความสูงได้ง่ายส่วนรูปแบบการยิงจะมีทั้งที่เป็นระบบจุดระเบิดและระบบแบบปืนคาบศิลาช่วงที่อาวุธนี้พัฒนาขึ้นคือในยุคเซนโงกุที่ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วและเมื่อโทกุงาวะอิเอยาสุรวมญี่ปุ่นเป็น1 เดียวได้สำเร็จก็แทบจะไม่มีการสู้รบขนาดใหญ่เกิดขึ้นอีกนานถึง260 ปีก่อนการฟื้นฟูเมจิ